우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 오늘은 누가복음 5장 8절의 말씀으로 우리 신앙을 확신하도록 ทุ 하겠습니다. กท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์เราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในลูกาบทที่5ข้อ8นะครับ 시몬 베드로가 이를 보고 예수의 무릎 아래 엎드려 가로되 주여 나를 떠나소서 พระเยซูทูลว่า 나는 เจ้า 죄인으로소이다 ข้า 하니 จากข้าพเจ้าเถิดเพราะ 아멘. ข้าพเจ้าเป็นคนบาปอาเมน 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอ 바랍니다. ให้เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님은 당신에게 부활의 소망을 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงให้ความหวังแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายแก่ท่าน 하나님이 여러분들에게 주신 그 부활의 소망이 여러분들의 믿음이 되시길 ขอ 바랍니다. ให้ความหวังของการเป็นขึ้นมาจากความตายที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรานั้นจะเป็นความเชื่อของเรานะครับ 오늘 우리의 고백은요 베드로의 첫 고백인 나는 죄인으로서이다입니다. คำสารภาพวันนี้ที่เราสารภาพไปเป็นคำสารภาพแรกของเปโตรครับว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป 이 고백이 우리의 마음으로부터 또 우리의 손과 발까지 이어지기를 ขอ 바랍니다. ให้คำสารภาพนี้จะเริ่มต้นจากใจของเราและนำไปสู่มือและเท้าของเรานะครับ 여러분 죄인한테 찾아오신 분이 그리스도예요. ทุกท่านครับผู้ที่มาหาคนบาปก็คือพระเยซูคริสต์ครับ 우리가 죄인됨을 고백할 때 그리스도께서 우리와 함께 하심을 믿으시기 และขอเรา 바랍니다. เชื่อครับว่าในตอนที่เราสารภาพถึงความบาปว่าเราเป็นคนบาปนั้นพระเยซูจะทรงอยู่ร่วมกับเรา 오늘 저와 여러분들이요 나아갈 것인가라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 วัน 하겠습니다. นี้เราจะแบ่งปันพระวจนะโดยหัวข้อว่าจะก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ครับ 오늘 본문 말씀을 다 읽으시다가 다 조신 것 같아요. วันนี้อ่านข้อพระคัมภีร์ไปรู้สึกว่าทุกท่านจะง่วงนอนนะครับ 오늘이 아니면 여러분 이 말씀을 읽으실 기회가 없을 것 같아서 우리가 같이 ส่วน 읽었습니다. ตัวคิดว่าถ้าไม่ใช่วันนี้ก็คงจะไม่ได้อ่านกันก็เลยอ่านร่วมกันไปนะครับ 근데 여러분 이 족보는 굉장히 중요한 จ 거예요. ริงๆลำดับพงศ์พันธุ์นี้สำคัญมากนะครับ 오늘까지가 우리가 창세기 50장의 전반부 일부를 마치는 겁니다. จนถึงวันนี้นะครับเราได้จบในส่วนหนึ่งของพระธรรมปฐมกาลครับ 계속해서 말씀드렸지만 1장부터 11장까지는 너무 중요한 사실들이 있어요. เหมือนกับที่พูดไปหลายต่อหลายครั้งนะครับว่าตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่11เนี่ยเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากๆสำหรับเรา 그래서 간단하게 세 가지로 요약해서 말씀을 드리면요. งั้นถ้าเราสรุปตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่11มาเป็น3ข้อนะครับ 창세기 4장 3절에 보면 세월이 지난 후에라고 기록이 돼 있어요. ถ้าเราดูในบทที่4ข้อ3นะครับเขียนไว้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปแต่ภาษาไทยเขียนไว้ว่าอยู่มาวันหนึ่งนะครับ 그러면서 이제 가인과 아벨의 얘기가 시작됩니다. แล้วก็เป็นเรื่องราวของคาอินและอาเบลครับ 가인이 하나님 앞에 불순종한 거지요. คาอินไม่เชื่อฟังพระเจ้าครับ 근데 가인이 하나님 앞에 처음부터 불순종했느냐? 그렇지 않아요. แล้วมันหมายความว่าคาอินไม่เชื่อฟังพระเจ้าตั้งแต่แรกหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ 아버지 아담과 하와로부터 많은 얘기를 들었겠지요. เขาคงจะได้ยินเรื่องราวมากมายจากคุณพ่อคุณแม่ของเขาที่เป็นอาดัมและเอวา 부모님이 죄를 지긴 것과 그 죄에서 회개해서 돌아온 것까지 얘기를 เขา 들었겠지요. คงจะได้ยินเรื่องราวที่อาดัมและเอวาพ่อแม่เขานั้นได้ทำบาปลงไปและการกลับใจกลับมาหาพระเจ้าด้วย 기록한 말씀이 증명하듯이 처음부터 가인이 하나님 앞에 불신하고 불순종한 것이 아니라 세월이 지난 후에예요. เหมือนกับที่พระวจนะเขียนไว้นะครับว่าไม่ใช่อยู่ๆเขาเริ่มที่จะไม่เชื่อฟังตั้งแต่แรกแต่มันเมื่อเวลาผ่านไปอยู่มาวันหนึ่งครับเขาเริ่มไม่เชื่อฟัง 그 얘기는 어느 날 갑자기 하나님 앞에 불순종한 것이 아니라 일상의 삶이 변화되고 바뀌었다는 거예요. นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ไม่เชื่อฟังพระเจ้าทันทีแต่การดำเนินชีวิตประจำวันของเขาเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มอยู่ท่ามกลางความไม่เชื่อ 저와 여러분들이 이 땅을 살면서 오는 문제는 대부분 갑자기 오는 문제보다는 우리의 일상이 변화되고 바뀌면서부터 찾아오는 거예요. เพราะฉะนั้นปัญหาส่วนใหญ่ในการดำเนินชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันครับมันไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดแต่มันค่อยๆมาครับ 그래서 결국은 가인이 아벨을 죽였습니다. และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือคาอินฆ่าอาเบลครับ 여러분 가인이 누굽니까? ทุกท่านครับคาอินคือใครครับ 아버지 아담은 하나님께서 지으신 인류 최초의 사람이에요. บิดาของเขาอาดัมนั้นเป็นมนุษยชาติคนแรกที่พระเจ้าทรงสร้าง 근데 그 아버지 아담과 비교해 봤을 때 และถ้าลองไปเปรียบเทียบกับบิดาของเขาที่ชื่ออาดัมนี้ 가인은요 คาอินนะครับ 이 땅에 육신으로 낳은 첫 번째 인간이에요. เป็นมนุษย์คนแรกที่เกิดมาครับ 그 첫 번째 인간이 แล้วมนุษย์คนแรกที่เกิดมานั้น 결과는 어떻게 됐느냐? ผลลัพธ์ในชีวิตของเขาเป็นยังไง 사람을 죽이는 เข
เขากลายเป็นคนที่ฆ่าคนอื่นครับ 그것도 자기의 친동생을 죽이는 มากไปกว่านั้นฆ่าน้องชายตัวเอง 살인자입니다. เขาเป็นเขาเป็นฆาตกรครับ 그렇다면 저와 여러분들은요. งั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 여기서 깊이 한번 생각해 볼 필요가 있다고 ส่วน 생각합니다. ตัวคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องคิดถึงเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งดูครับ 전에 말씀드렸죠. 첫 번째 인간 아담이 เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้อาดัมที่เป็นมนุษย์คนแรก 그 약속한 죄가 얼마나 크길래 บาปที่พระเจ้าทรงตรัสนั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน 아담은 죽을 수밖에 없고 ถึงขนาดที่อาดัมต้องตาย 아담만 죽는 것이 아니라 아담의 후손 우리도 죄 가운데서 태어날 수밖에 없다는 사실이에요. และไม่ได้มีเพียงแค่อาดัมเท่านั้นที่ต้องตาย แต่มนุษย์หลังจากนั้นที่เกิดมาทั้งหมดจะเกิดมาท่ามกลางความบาป 그렇게 보면 하나님은 너무 무서운 분이고 하나님은 ถ้าเราดูในมุมนี้นะครับพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าที่น่ากลัวมาก 너무 잔인하다고 ๆ แล้ว 할까요? ก็เป็นพระเจ้าที่ค่อนข้างโรคจิตก็ได้ 그걸 어떻게 우리가 해석을 할 수 แล้ว 있겠습니까? เราจะตีความสิ่งนี้ยังไงครับ 그래서 저는 반대로 생각한 거예요. อาจารย์ก็เลยเอาไปคิดกลับกันครับ 아담이 지은 그 약속을 어긴 그 죄가 그렇게 큰 죽을 정도의 죄라면 ถ้าบาปที่อาดัมทำในการไม่เชื่อฟังนั้นเป็นบาปที่นำไปสู่ความตายเนี่ย 반대로 그 약속을 지킨 상태는 어땠을까? งั้นถ้าคิดกลับกันถ้ารักษาสัญญานั้นได้แหละครับสภาพจะเป็นยังไง 그거는 하나님 수준의 복을 누렸던 거예요. นั่นหมายความว่าเขาได้รับพระพรในระดับของพระเจ้าครับ 그래서 같이 가인을 생각해 봤습니다. แล้วก็เลยเอามาคิดถึงคาอินด้วยครับ 우리가 전부 부모님을 통해서 태어난 사람들이잖아요. เราเป็นมนุษย์ที่เกิดมาจากพ่อแม่ถูกไหมครับ 그 시작인 가인이 และจุดเริ่มต้นคือคาอิน 그 삶이 살인자로 끝났다면 แล้วถ้าชีวิตของเขาจบลงด้วยการที่เขาเป็นฆาตกร 만약에 그렇지 않고 แต่กลับกันถ้าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นล่ะ 가인이 하나님이 원하시는 삶을 살았다면 ถ้าคาอินดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าต้องการจริง 그 삶은 반대로 ๆ การดำเนินชีวิตของเขาก็จะตรงข้ามกับตอนนี้ครับ 아담이 누렸던 축복 못지 않은 축복을 누릴 수 있었다는 거죠. เขาก็จะชื่นชมยินดีในพระพรที่เทียบเท่ากับอาดัมก่อนทำบาปเช่นกัน 근데 그 가인이 왜 아벨을 죽였습니까? แล้วทำไมคาอินถึงฆ่าอาเบลครับ 결국은 시기와 질투로 죽인 ท้าย 거예요. ที่สุดแล้วเพราะความอิจฉาครับ 그래서 저와 여러분들이 여기서 발견해야 되는 것이 เพ 뭐냐? ราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องค้นพบในสิ่งนี้คืออะไร 우리한테 언제 문제가 오느냐? ปัญหามันเกิดขึ้นกับเราตอนไหน 우리의 일상이 ในตอนที่ชีวิตประจำวันของเรา 바뀌고 변화되면 เริ่มเปลี่ยนไป 그래서 시기 질투로 바뀌고 변화되면 และเมื่อเปลี่ยนไปเป็นความอิจฉาและริษยา 우리는 그 어떤 문제가 찾아올 수밖에 없다는 거예요. มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตเราแน่นอนครับ 결국은 และท้ายที่สุด 하나님께 대항한 결과가 된 เราจะ 겁니다. กลายเป็นต่อต้านพระเจ้าครับ 교만으로 대항한 มัน 거지요. จะจบที่หญิงยโสครับ 그래서 이때 발견한 말씀이 뭐냐? เพราะฉะนั้นพระวจนะที่ค้นพบในนี้คืออะไร 창세기 4장 26절에 에노스예요. ในบทที่4ข้อที่26ครับเอโนสครับ 그 가인의 동생 가인을 대신해서 낳은 동생 셋이 자기의 아들의 이름을 지은 그 이름이 에노스라 했잖아요. ลูกชายของเศษนะครับนั่นก็คือเอโนส 그 에노스는 인간은 결코 죽을 수밖에 없다는 거예요. ซึ่งมีความหมายว่ามนุษย์เป็นตัวตนที่จะต้องตาย 그걸 깨달았을 때 비로소 하나님을 여호와라 불렀다 그랬어요. แล้วในตอนที่ตระหนักในเรื่องนี้ถึงจะเลิกออกพระนามพระยาเวห์ 그래서 저와 여러분들이 첫 번째로 기억할 내용이 이 นี่ 내용입니다. คือเนื้อหาแรกที่เราจำเป็นที่จะต้องจดจำไว้ครับ 두 번째로는요. อย่างที่สองครับ 창세기 6장 1절에 보니까 เมื่อเราดูในปฐมกาลบทที่6ข้อ1นะครับ 사람들이 번성하기 시작할 때라고 기록이 돼 เขีย 있어요. นไว้ว่าเมื่อมนุษย์เริ่มทวีมากขึ้นบนแผ่นดิน หรือก็คือเมื่อเริ่มเจริญรุ่งเรือง 방금 말씀드렸죠. 사람들이 세월이 지난 후에 우리가 그때를 조심해야 돼요. เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้ครับเมื่อเวลาผ่านไปเวลานั้นแหละครับที่เราจำเป็นที่จะต้องระมัดระวัง 그 세월이 지난 후라는 얘기는 다시 말해서 세월이 지나면서 우리가 많은 것들이 변화되는 거예요. คำว่าเวลาผ่านไปนั่นหมายความว่ามีสิ่งต่างๆ มากมายเปลี่ยนไปครับ 전에 없던 물질이 생기고 전에 없던 힘이 생길 때 มีทรัพย์ที่ไม่เคยมีในอดีต มีกำลังที่ไม่เคยมีในอดีต 전에는 낮았던 내 위치가 높이 올라갈 때 ตำแหน่งที่เคยอยู่ต่ำกับขึ้นสูง 그래서 우리의 일상이 변화되고 바뀔 때 และทำให้ชีวิตประจำวันของเรามันเปลี่ยนไป 그때를 우리는 조심해야 된다는 거예요. ช่วงเวลานั้นแหละครับคือช่วงเวลาที่เราต้องระมัดระวัง 두 번째는 และในข้อที่สองครับ 다른 말로 하면 그것이 번성하기 시작할 때 ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือเมื่อเจริญรุ่งเรืองครับ 번성은 좋은 건데 ความเจริญรุ่งเรืองคือสิ่งที่ดีนะครับ
번성할 때 우리는 조심해야 할 부분들이 있어요. แต่ในช่วงเวลาที่เจริญรุ่งเรืองนั้นมีสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังครับทุกท่าน 거기에 하나님은 뭐라고 말씀하십니까? ในนั้นพระเจ้าตรัสว่าอะไรครับ 하나님의 아들들임을 잊어버렸다 그랬어요. พวกเขาลืมครับว่าพวกเขาเป็นบุตรของพระเจ้า 여러분 우리가 하나님의 아들들임을 우리의 신분, 우리의 정체성을 잃어버릴 때 문제가 오기 시작하는 거예요. นั่นหมายความว่าในตอนที่เราลืมในตอนที่เราสูญเสียตัวตนของเราที่เราเป็นลูกของพระเจ้านั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหา 그 신분을 잊어버리고 그 언약을 놓치면 어떻게 되느냐? เมื่อเราสูญเสียหรือลืมตัวตนของเราและสูญเสียพันธสัญญาจะเป็นยังไง 결국은 세상으로 돌아가는 거예요. ท้ายที่สุดแล้วเราจะกลับไปสู่โลกครับ 기억하지 못하고 기억할 것을 기억하지 못하는 그게 죄라 그랬습니다. เหมือนกับที่พูดไปนะครับว่าการที่ลืมในสิ่งที่ต้องจดจำนั่นแหละครับคือบาป 그 죄를 지은 증거는 세상으로 돌아가는 거예요. แล้วหลักฐานของการที่เราทำบาปนั้นคือการกลับไปสู่โลกครับ 그래서 세상으로 돌아가 결국은 사람의 딸들을 좋아할 수밖에 없는 거죠. และกลับไปสู่โลกและชอบบุตรหญิงของมนุษย์ 근데 세상으로 돌아가서 그걸로 끝난 것이냐? แล้วกลับไปสู่โลกแล้วมันจบแค่นั้นหรือเปล่า 모든 여자를 아내로 삼았다 그랬잖아요. ไม่ครับในพระคัมภีร์บอกว่าพวกเขานำเอาผู้ที่เห็นว่าดีมาเป็นภรรยาของตน 그 얘기는 죄는 점점 커진다는 นั่น 거예요. หมายความว่าบาปมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ 그래서 우리에게는 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 당연히 홍수의 심판이 필요한 거예요. จำเป็นต้องมีการพิพากษาด้วยน้ำท่วมครับ 근데 우리가 그 죄를 인정했을 때에는 แต่กลับกันในตอนที่เรายอมรับในความบาปนั้น 그 홍수는 더 이상 심판이 아니고 세대요. น้ำท่วมนั้นจะไม่ใช่การพิพากษาอีกต่อไปแต่จะเป็นการประดิษฐ์มา 새로운 시작의 영광이 되는 แต่ 겁니다. กลายเป็นพระสิริและพระเกียรติในการเริ่มต้นใหม่ 그리고 우리가 지난주에 말씀 나눴죠. เหมือนกับที่พูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกไหมครับ 온 땅의 언어가 말이 하나였더라. ว่าทั่วโลกมีภาษาและสำเนียงเดียวกัน 여러분 하나는 하나님의 비밀이에요. ทุกท่านครับการเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยคือความล้ำลึกของพระเจ้าครับ 우리가 한 분 하나님, พระเจ้าผู้เป็นหนึ่งเดียว 세 분이면서 한 분 하나님을 한 분 그리스도를 통해서 한 분 성령을 통해서 우리가 날마다 깨달아가는 거예요. พระเจ้าผู้เป็นสามแต่ก็เป็นหนึ่งและโดยผ่านพระคริสต์เราจึงได้ตระหนักในพระองค์นั้น 근데 우리한테 언제 문제가 오느냐? แต่ปัญหามันเกิดขึ้นตอนไหนครับสำหรับเรา 그 하나를 바라보면서 쫓아가는 우리의 마음이 둘로 갈라질 때 문제가 오는 거예요. ใจของเราที่มุ่งไปสู่ความเป็นหนึ่งนั้นกลับกลายเป็นสองใจนั่นแหละครับปัญหา 그래서 사단은 나누는 เพราะ 겁니다. ฉะนั้นซาตานจะให้แตกแยกครับ 가르는 거예요. ให้แยกออกจากกัน 그 갈라지면 그래서 우리에게 두 마음이 생기면 และเมื่อแยกออกจากกันเมื่อใจเรากลายเป็นสองใจ 그다음부터 나오는 현상이 뭐냐? สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไรทราบไหมครับ 자꾸 하나님으로부터 벗어나려고 하나님으로부터 멀어지려고 하는 거예요. พยายามที่จะออกห่างจากพระเจ้า พยายามที่จะหลบหนีพระเจ้าครับ 그래서 자꾸 동방으로 พยายามที่จะออกไปสู่ทิศตะวันออกเรื่อย 결국은 시날 평지라는 곳에서 ๆ แล้วท้ายที่สุดก็ไปสู่ที่ราบซีนา 우리라는 잘못된 동기를 가지고 แล้วใช้ 만나는 거야. แรงจูงใจที่เรียกว่าพวกเราที่ไม่ถูกต้องนี้มาพบเจอกัน 근데요. แต่ว่าทุกท่านครับ 한 마음이 아닌 두 마음을 품고 การที่เราไม่ได้มีใจเดียวแต่มีสองใจ 하나님을 벗어나서 하는 모든 일은 결국은 실패할 수밖에 없는 이유가 และ 있습니다. หลบหนีพระเจ้าและทำอะไรบางอย่าง สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันจะล้มเหลวมันมีเหตุผลนะครับว่าทำไมต้องล้มเหลว 여러분 이 땅이 발전되는 거 ทุกท่านครับการที่โลกใบนี้พัฒนา 사람들이 노력하고 열심히 해서 발전시키는 거지요. แน่นอนเขาว่ามนุษย์พยายามสุดความสามารถก็เลยพัฒนาโลกนี้ให้ดีขึ้น 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 그 모든 것이 하나님으로부터 시작된 거예요. 그 모든 것이 하나님의 것이라는 거예요. ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเริ่มต้นมาจากพระเจ้า และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของพระเจ้าครับ 하나님의 것을 가지고 아무리 발전시키고 성공해봤자 하나님과 관계없는 삶은 그것은 성공이 될 수 없다는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นใช้สิ่งที่เป็นของพระเจ้า และพัฒนาประสบความสำเร็จวิ่งตามหาแค่ไหน ท้ายที่สุดถ้าแยกขาดจากพระเจ้า มันก็ไม่มีความหมายครับ 그래서 이 창세기 1장부터 11장까지 나오는 모든 이야기는 เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดในปฐมกาลบทที่1จนถึงบทที่11นั้น 성경 속에 흘러간 과거의 얘기가 아니라 มันไม่ใช่เรื่องราวที่ผ่านไปในอดีต 현실 속에 있는 오늘 우리의 얘기고요. แต่มันคือเรื่องของเราในวันนี้ครับ 미래에도 계속해서 이어질 และ 일들이에요. มันคือเรื่องที่จะสืบเนื่องต่อไปจนถึงอนาคต 그래서 저와 여러분들의 모든 문제를 이 가운데서
찾아야 되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นขอให้เราค้นพบปัญหาของเราท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดครับ 오늘 본문 내용의 말씀을 가지고 งั้นวันนี้เราจะใช้พระวจนะในวันนี้ 다시 한번 และ 확인하겠습니다. ยืนยันด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะค 아, รับ 첫 번째 셈의 อย่าง 족보입니다. แรกคือเชื้อสายของเชมครับ 오늘 셈의 족보에 대해서 기록되어 วัน 있는데요. นี้ถูกบันทึกในเรื่องราวของเชื้อสายของเชมครับ 셈의 족보의 특징이 뭐냐? เอกลักษณ์ของเชื้อสายของเชมคืออะไรทราบไหมครับ 나았더라라고만 기록이 돼 있어요. มันจะมีแค่คำว่าเกิดครับ 곧 이 셈의 족보가 마태복음 1장의 족보와 연결되는 นั่นหมาย 족보입니다. ความว่าเชื้อสายของเชมนั้นเป็นเชื้อสายที่เชื่อมโยงไปสู่มัทธิวบทที่ 근데 이 셈의 족보를 통해서 보면 또 한 가지가 뭐냐? 1แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเชื้อสายของเชมครับ 점점 인간의 수명이 줄고 있다는 อายุ 거예요. ไขของมนุษย์ค่อยๆลดลงครับ 이미 이것은 노아의 때에 하나님이 말씀하신 거지요. สิ่งนี้คือสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ตั้งแต่ยุคสมัยของโนอาห์แล้วครับ 그 육신의 생명을 120년으로 정하겠다는 그 말씀이 성취된 เพ 겁니다. ราะวจนะที่พระเจ้าบอกว่าจะให้อายุไขของมนุษย์นั้นอยู่แค่120 ปี แล้วมันก็ค่อยๆลดลงให้เหลือตามที่พระเจ้าตรัสไว้ 과거에 하나님이 말씀하신 것이 지금 이루어지고 성취되었다면 ถ้าสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสในอดีตสำเร็จกับเราในวันนี้ 그 말씀이 또한 미래에 당연히 성취되어지고 나타날 นั่นห 일들이지요. มายความว่าพระวจนะนั้นก็จะสำเร็จต่อไปในอนาคตด้วย เช่นกัน 그래서 여러분들 우리가 족보를 알아야 되는 이유가 เพ 그렇습니다. ราะฉะนั้นเหตุผลที่เราจำเป็นที่เราต้องรู้จักเชื้อสายหรือลำดับพงศ์พันธุ์มันอยู่ตรงนี้ครับ 족보는 이야기예요. เชื้อสายนั้นคือเรื่องราวครับ 그냥 이야기가 아니라 역사가 있는 ไม่ 이야기입니다. ใช่เรื่องราวเฉยๆแต่เป็นเรื่องราวที่มีประวัติศาสตร์ 여러분들 개인의 족보는 เชื้อสายส่วนตัวของทุกท่านนะครับ 여러분들 개인의 이야기면서 여러분들 가문의 역사의 มัน 이야기예요. เป็นเรื่องราวของเราส่วนตัวด้วย แล้วมันเป็นเรื่องราวของตระกูลเราและประวัติศาสตร์ของตระกูลเราด้วย 오늘 기록된 족보를 เพ 보면요. ราะฉะนั้นถ้าเราดูเชื้อสายที่ถูกบันทึกไว้ในวันนี้ 결국 족보라는 건 뭐냐? ท้ายที่สุดแล้วคำว่าเชื้อสายนี้มันหมายความว่าอะไร 낳고 죽은 것을 알리는 것이 족보예요. คือการที่บอกว่ากำเนิดยังไงและตายยังไง 성경의 족보는요. เชื้อสายในพระคัมภีร์นะครับ 생명과 죽음으로 되어 있는 건 족보예요. คือเชื้อสายที่บ่งบอกถึงชีวิตและความตายครับ 결국은 낳고 죽었다는 แล้ว 거죠. ท้ายที่สุดคือกำเนิดแล้วก็สิ้นชีวิต 누구나 낳고 누구나 죽는 거예요. เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็เกิดมาและไม่ว่าใครก็สิ้นชีวิตครับ 중요한 것이 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 낳고 죽는 것보다 그 사이에 내가 어떻게 사느냐가 중요한 거예요. สิ่งที่สำคัญมากกว่าว่าเราเกิดยังไงกับตายยังไง คือระหว่างนั้นครับว่าเราใช้ชีวิตยังไง 단순하게 낳고 죽은 것을 기록한 것이 아니라 그 사이에 어떻게 살았느냐가 중요한 것이고 그걸 기록한 것이 족보입니다. เชื้อสายนั้นคือการบ่งบอกถึงการที่ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาทำอะไรและนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญ 그래서 저와 여러분들은요 그리스도의 족보 속에 있어야 돼요. เพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่เราจำเป็นที่จะต้องอยู่ในลำดับพงศ์พันธุ์ของพระเยซูคริสต์ 오늘이 부활주일이죠. วันนี้เป็นสัปดาห์แห่งการฟื้นคืนพระชนถูกไหม 그러니까 ครับ 그리스도의 족보라는 건 다른 말로 하면 어떤 족보냐? การที่เราบอกว่าเชื้อสายของพระคริสต์นั้นมันหมายความว่าเชื้อสายแบบไหน 부활의 족보입니다. คือเชื้อสายแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายครับ 부활의 족보라는 것이 뭐죠? การที่บอกว่าเป็นเชื้อสายของการเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นมันหมายความว่ายังไงครับ 승리한 족보라는 เป็นเชื้อ 거예요. สายที่มีชัยชนะครับ 저와 여러분들이 그리스도의 족보, 부활의 족보 속으로 들어가면서 이미 우리의 삶은 승리한 삶이라는 거예요. นั่นหมายความว่าเมื่อเราอยู่ในเชื้อสายของพระคริสต์อยู่ในเชื้อสายของการเป็นขึ้นมาจากความตายนั่นหมายความว่าเราอยู่ในชัยชนะแล้ว 그럼 그 승리한 삶의 증거는 뭐냐? แล้วชัยชนะที่ได้จากการดำเนินชีวิตนั้น อะไรคือหลักฐานที่บ่งบอกว่าเรามีชัยชนะครับ 결혼에 말씀드린 것처럼 우리는 이 땅 살면서 수많은 문제들이 올 수밖에 없어요. เหมือนกับที่พูดไปในบทนำนะครับว่าในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ของเรานั้นจะเต็มไปด้วยปัญหามากมาย 그때 우리가 흔들리지 않는 것이 แต่ในตอนที่เรามีปัญหาเรากลับไม่หวั่นไหว 승리한 부활의 족보 속에 있는 거예요. นั่นแหละครับคือการที่เราอยู่ในเชื้อสายของชัยชนะที่เป็นเชื้อสายแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตาย 내가 분명히 승리한 부활의 족보 속에 있다고 하면서 우리가 삶 속에 문제 속에 흔들린다면 저와 여러분들은 그 승리한 부활의 족보를 다시 한번 거듭 생각해야 돼요. ถ้าเราบอกว่าเราอยู่ในเชื้อสายของการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์แต่เมื่อเราอยู่ต่อหน้าปัญหาแล้วเราหวั่นไหวเราสั่นคลอนขอให้เรากลับมายืนยันและตรวจสอบสิ่งนี้ของเราจริงๆครับ 다시 말하면 저와 여러분들이 부활의 족보 속에 있다는 건 복음을 가진 거지 않습니까? ถ้าพูดใหม่การที่เราอยู่ในเชื้อสายของการเป็นขึ้นมาจากความตายหมายความว่าเราอยู่ในข่าวประเสริฐถูกไหมครับ 부활하신 그 그리스도가 우리에게 복음되는 พระเยซู 거잖아요. คริสต์ผู้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นเป็นข่าวประเสริฐแก่เรา 그 복음을 내가 아는 거냐 믿는 거냐 가졌느냐는 다른 งั้น 겁니다. การที่เรารู้จักข่าวประเสริฐเชื่อในข่าวประเสริฐหรือถือครองข่าวประเสริฐมันแตกต่างกันครับทุกท่าน
저와 여러분들은 고백을 통해서 그리스도의 복음을 아는 걸로만 끝나면 안 되는 거예요. อย่าให้โดยผ่านคำสารภาพเราจะเพียงแค่รู้จักข่าวประเสริฐครับ 그 고백이 믿음이 되어지고 선택이 되어져서 우리의 것이 되어져야 ขอ 돼요. ให้คำสารภาพนั้นจะเป็นความเชื่อและเป็นการตัดสินใจเลือกของเราจนกลายเป็นของเราจริงๆครับ 그때 비로소 우리는 세상의 문제 앞에 흔들리지 않아도 되는 แล้ว 겁니다. ตอนนั้นแหละครับเราถึงจะสามารถที่จะไม่หวั่นไหวต่อหน้าปัญหาในโลกใบนี้ 여러분 우리 태국에 살고 있고 여러분들 태국 분들이잖아요. ทุกท่านครับเราใช้ชีวิตในประเทศไทย 또 여기 เราเป็น 한국 คนไทย 한국 분들 แน่ 계시잖아요. นอนว่ามีคนเกาหลีอยู่ด้วย 이 태국의 문화 중에 3S라는 문화가 있잖아요. แล้วในประเทศไทยมีวัฒนธรรม 3S รู้จักไหมครับ 그 3S의 문화가 뭡니까? 3S คืออะไรรู้ไหมครับ 사바이 사바이. สบายสบาย 기쁘고 즐겁다는 거예요. แปลว่ามีความสุข 네. 얼마나 즐거우면 그 말을 늘 태국 사람들이 입에 이렇게 มัน 늘 자주 하면서 ส 삽니까? บายขนาดไหนจึงต้องพูดว่าสบายสบายตลอดเวลา 첫 인사가 그거잖아요. แล้วคำแรกที่เราจะทักกันคืออะไรครับ 사바이 마이캅. สบายดีไหมครับ 즐겁냐는 หมาย 거지요. ความว่าเรามีความสุขไหมในการดำเนินชีวิตของเรา 그만큼 인사를 그렇게 할 만큼 태국 분들은 즐겁게 산다는 นั่นหมายความ 거예요. ว่าคนไทยมักจะใช้ชีวิตตามหาความสุขแบบนี้แหละครับ 그러면서 또 하는 말이 뭐죠? และอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ 싸두억. สะดวก 편리하냐 이거죠. ว่ามันสะดวกจริงไหม 편하게 살기를 원하는 거예요. ต้องการที่จะใช้ชีวิตอย่างสะดวกครับ 우리가 얼마큼 편하게 살아야 되겠습니까? แล้วเราต้องใช้ชีวิตสะดวกขนาดไหนครับ 문제에 끌려다니지 않을 만큼 편하게 살아야 เราต้องสะด 돼요. วกถึงขนาดที่ว่าจะไม่ถูกปัญหาจูงไป 왜 태국 분들이 그 편리하게 사는 걸 얼마나 하면 늘 또 질문하는 게 แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาถามอีกครับคนไทย 편리하냐? ว่าส 어떠냐 บายดีไหมสะดวกไหม 그것도 하나가 뭐지요? และอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ 떠능마이? สนุกไหม 재밌느냐 ส 이거지요. นุกไหมเขาก็จะถามเขาว่าสนุกไหม 기쁘고 즐겁고 재밌고 편안하면 ถ้าสบายสะดวกและสนุก 그게 복음이지요. นั่นแหละข่าวประเสริฐครับ 복음이 없는데 복음 가진 사람처럼 사는 사람들이 태국 ค 사람들이에요. นไทยคือคนประเภทที่ไม่มีข่าวประเสริฐแต่ใช้ชีวิตเหมือนตัวเองอยู่ในข่าวประเสริฐ 우리가 그 복음 없는 복음 없는데 그렇게 사는 분들보단 อย่าง 나아야지요. น้อยเราต้องใช้ชีวิตได้ดีกว่าคนที่ไม่มีข่าวประเสริฐถูกไหมครับ 오늘 계기로 여러분들 다시 생각하시기 เพราะฉะนั้น 바랍니다. ตั้งแต่วันนี้ขอให้เราเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ครับ 부활의 족보 속에 있다는 건 승리한 การที่ 족보예요. เราอยู่ในเชื้อสายแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นนั่นหมายความว่าเราอยู่ในเชื้อสายที่มีชัยชนะแล้ว 문제 앞에 흔들리지 않을 수 있는 เป็น 족보예요. เชื้อสายที่จะไม่หวั่นไหวต่อหน้าปัญหาครับ 진짜 그 증거가 어떻게 แล้ว 나타나느냐? หลักฐานมันจะปรากฏออกมาเป็นอะไร 여러분들에게 사명으로 나타나는 거예요. มันจะปรากฏออกมาเป็นหน้าที่ของเราครับ 이미 승리했다면 ถ้าเรามีชัยชนะแล้ว 나한테 오는 문제가 더 이상의 문제가 되지 ปัญ 않는다면 หาที่ถาโถมเข้ามามันไม่เป็นปัญหาสำหรับเราอีกต่อไป 이제 할 수 있는 것은 งั้นสิ่งที่เราจะทำได้ 내게 그 은혜를 주신 그 복음을 증거하는 거 외에 뭐가 있겠습니까? จะมีอะไรนอกเหนือจากการที่เราเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐที่เราได้รับพระคุณแหละครับ 그래서요. เพราะฉะนั้นนะครับ 이 부활의 족보는 죽음으로부터 시작되는 족보예요. เชื้อสายของการเป็นขึ้นมาจากความตายนั้น คือเชื้อสายที่เริ่มต้นจากความตายครับ 세상과는 다른 거지요. แตกต่างจากโลกครับ 세상과는 반대되는 ตรง 거지요. ข้ามกับโลกด้วยครับ 그래서 여러분들은 재해석을 해야 되는 นั่นเป็นเห 거예요. ตุผลที่เราจำเป็นที่ต้องตีความใหม่ 그래서 우리는 그 부활의 족보, 복음의 족보를 가지고 이 땅을 살아가는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ด้วยเชื้อสายของการเป็นขึ้นมาจากความตาย 근데 오늘 성경은 또 데라의 족보에 대해서 기록하고 แล้ว 있어요. พระคัมภีร์ก็พูดถึงเชื้อสายของเทลาด้วยครับ 데라의 족보가 얼마나 중요하게 성경에 기록을 했느냐. แล้วพระคัมภีร์จดบันทึกให้ความสำคัญกับเชื้อสายของเทลาขนาดไหน 여러분 잘 알다시피 데라는 아브라함의 아버지예요. เหมือนกับที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าเทลาเป็นบิดาของอับราฮัมนะครับ 그 데라에게는 사명자가 있었어요. แล้วเทลามีลูก3คน 아브라함과 나홀과 하란. มีอับราฮัมนาโฮแล้วก็ฮาราน 이 하란은 และฮารานคนนี้ 데라의 막내 아들이고 เป็นลูกชายคนเล็กสุดของเทลา 아브라함의 막내 แล้ว 동생이죠. ก็เป็นน้องชายคนสุดท้องของอับราฮัม 근데 이 하란이 แต่ว่าฮารานคนนี้ครับ 형보다 아버지보다 먼저 죽은 เขา 거예요. ตายก่อนพ่อของเขาตายก่อนพี่ชายคนโตของเขา 먼저 죽었다. แล้วตายก่อน 여러분 부모보다 자식이 먼저 죽었어요. ทุกท่านครับลูกเสียชีวิตก่อนพ่อแม่ 여러분 자식 입장에서 부모가 죽으면요 부모를 무덤에 묻는다 그랬어요. จะมีคำพูดแบบนี้ครับว่า ถ้าพ่อแม่เสียชีวิตก่อนลูกเนี่ยลูกจะฝังพ่อแม่ไว้ที่ดิน 근데
근데 부모 입장에서는 자식이 부모보다 먼저 죽으면요. แต่ในมุมของพ่อแม่นะครับถ้าลูกเสียชีวิตก่อน 그 시신을 그 시체를 무덤에 묻지만 마음에 묻는다 เขา 그랬어요. จะฝังลูกไว้ในใจครับ 그 귀엽다고 하는 막내 아들이 먼저 죽은 ลูก 거예요. ชายคนเล็กที่น่ารักที่สุดเสียชีวิตก่อนครับ 그러니까 이 아버지 데라 입장에서는 เพราะฉะนั้นในมุมของเทลานะครับ 막내 아들은 자기에 앞서 먼저 죽었어요. ลูกชายคนล็กตายก่อนเขาแล้ว 큰 아들인 아브라함과 그 아내 며느리 사라는 아이를 못 낳아요. ลูกชายคนโตอับราฮัมกับภรรยาของเขาลูกสะใภ้ก็เป็นหมันไม่สามารถมีลูกได้ 노아 때 말씀드렸죠. เหมือนกับที่พูดไปในยุคของโนอาห์นะครับ 그 시대는 다른 자산보다도 가장 큰 자산 재산이 뭐냐? 자식이에요. ทรัพย์สินในยุคนั้นที่เป็นทรัพย์สินที่มีอำนาจสูงสุดคือการมีลูกเยอะครับ 그 자식이 힘이 없고 แล้วลูกไม่มีกำลัง 손자는 아버지를 잃은 หลานก็เสียพ่อของเขาไป 그 가게를 가문을 책임지고 있는 데라예요. แล้วเทลาคือผู้ที่ดูแลรับผิดชอบตระกูลนี้อยู่ครับ 이걸 통해서 여러분들 깨달아야 되는 것이 뭡니까? โดยผ่านสิ่งนี้อะไรคือสิ่งที่เราต้องตระหนักล่ะครับ 너무 단순한 거지만 반드시 여러분들이 마음속에 있어야 되는 มัน 거예요. เป็นสิ่งที่เรียบง่ายมาก แต่มันต้องอยู่ในใจเราครับ 인간은 반드시 죽을 수밖에 없다는 거예요. ยังไงมนุษย์ก็ต้องตาย 그 죽는 데에는 시간과 장소를 우리가 알 수 แล้ว 없다는 ใน 거예요. ความตายนั้นเราไม่สามารถเลือกวันและเวลาและสถานที่ได้ 그러면서 더 중요한 건 และ 뭐죠? สิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ 태어나는 건 순서가 있는데 죽는 건 순서가 กา 없어요. รเกิดมีลำดับแต่การตายไม่มีลำดับครับ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้น 죽음에 대해서 여러분들은 반드시 그 어떤 사람들보다 많은 이해를 하셔야 ขอให้เรา 돼요. เข้าใจถึงความตายมากยิ่งกว่าใคร 여러분 가장 이 땅에 어리숙한 사람이 누군지 ทุก 아세요? ท่านครับทุกท่านทราบไหมครับว่าคนที่โง่ที่สุดในโลกใบนี้คือใคร 나이가 많은데 อายุเยอะแล้ว 죽음에 관심이 แต่ 없고 ไม่สนใจความตาย 죽음이 뭔지 모르고 ไม่รู้ว่าความตายคืออะไร 죽음을 중요하게 여기지 และ 않는 ไม่ 거예요. ให้ความสำคัญกับความตาย 반드시 죽는데 มนุษย์ทุกคนตายแน่นอน 그 죽음에 대한 이해가 없다? แต่เขากลับไม่เข้าใจในความตาย 그 준비가 없다? ไม่มีการเตรียมพร้อม 참 불쌍한 นั่นแหละ 거예요. ครับน่าสงสารที่สุด 그럼 반대로 얘기하면 뭐죠? งั้นถ้าพูดกลับกันเลยครับ 어린 아이일수록에 ยิ่งเป็นเด็กอยู่ 이해하기는 어렵지만 มันอาจจะเข้าใจยาก 죽음을 이해했다? แต่เขากลับเข้าใจในความตาย 가장 지혜로운 นั่นแหละ 거예요. ครับมีสติปัญญา 여러분 이 땅의 죽음을 진짜 알 수 있는 방법이 뭡니까? ทุกท่านครับวิธีการที่เราจะรู้จักความตายได้ชัดเจนที่สุดคืออะไรครับ 죄요, 죄. ความบาปครับ 여러분 죄에 대해서 많은 책들이 쓰여진 것들이 있어요. ทุกท่านครับมีหนังสือมากมายที่พูดถึงความบาปนะครับ 근데 여러분 그 죄를 아는 방법이 뭐냐? แต่วิธีการที่เราจะรู้จักกับความบาปคืออะไรรู้ไหมครับ 죽음을 통해서 하는 คือรู้ 거예요. ผ่านความตายครับ 여러분 이 암 걸려서 죽었어요? ทุกท่านครับเป็นมะเร็งและเสียชีวิต 그 사람이 암이 나도 죽잖아요. แน่นอนว่าเขาเป็นมะเร็งเขาเลยเสียชีวิตครับ 교통사고 나서 죽었어요? เป็นเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิต 교통사고 나지 않은 사람도 แต่ 죽잖아요. กลับกันครับคนที่ไม่ประสบอุบัติเหตุก็ตายเหมือนกันครับ 왜 죽어야 되는 งั้น 거예요? ทำไมมนุษย์ต้องตายล่ะครับ 죄 때문에 죽는 거라고 성경은 기록돼 พระคัม 있어요. ภีร์บอกอย่างชัดเจนครับว่ามนุษย์ตายเพราะความบาป 그래서 여러분 죄와 죽음은 같이 알아야 되는 เพราะฉะนั้น 거예요. บาปและความตายคือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ควบกัน 그래서 죄의 싹이 사망인 นั่นเป็นเหตุผ 거예요. ลที่ผลของความบาปคือความตาย 그 죄를 그러면 어떻게 할 수 있습니까? แล้วเราจะรู้จักความบาปนั้นได้ยังไงครับ 율법을 통해서 아는 โดยผ่าน 거예요. ธรรมบัญญัติครับ 율법을 통해서 알지 못하는 사람은 그 죄를 어떻게 할 수 있느냐? คนที่ไม่รู้จักบาปโดยผ่านธรรมบัญญัติเขาจะรู้จักบาปนั้นได้ยังไง 죽음을 통해서 할 수 있는 โดยผ่าน 거예요. ความตายครับ 그래서 결국은 죽을 때 죄인임을 고백하고 죽는 และท้าย 거예요. ที่สุดก่อนตายเขาก็จะสารภาพว่าเขาเป็นคนบาปแล้วก็ตายไป 여러분 그 죄가 아니면 แต่ว่าถ้าไม่ใช่ความบาปนั้น 그 죄로 인한 죽음이 ถ้า 아니면 ไม่ใช่ผลของความบาปคือความตาย 이 땅에 그리스도는 오시지 말아야 พระคริสต์ 돼요. ต้องไม่เสด็จมาบนโลกนี้ครับ 그래서 저와 여러분들이요 날마다의 삶이 เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตประจำวันในทุกๆวันของเรา 죄를 이해해야 되고 죽음을 이해해야 되는 ขอให้เรา 거예요. เข้าใจความบาปและเข้าใจความตายครับ 그래서 이 데라의 죽음 속에서 우리가 뭘 봐야 되는 และใน 거냐? ความตายของเทลานี้เราจำเป็นที่ต้องเห็นถึงอะไร 데라는 말씀드린 것처럼 너무 자기의 환경이 자기의 그 가문이 상태가 안 좋았어요. เหมือนกับที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าตระกูลของเทลาอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มากครับ 그래서 เพราะฉะนั้น 결단을 한 것이 뭐냐? เขาเลยตัดสินใจ 갈대아 우르라는 지역을 떠나서 ว่าออกจากเมืองเคลเดียเมือง
가나안 땅으로 가기로 한 거예요. แล้วจะมุ่งไปสู่คานาอันครับ 그러니까 그 힘든 상황에 ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากขนาดนั้น 자기들의 새로운 시작이 가나안이라는 것을 알았던 거예요. เขารู้ครับว่าจุดเริ่มต้นใหม่ของเขานั้นคือคานาอันครับ 그게 어디에 기록되어 있느냐? แล้วสิ่งนี้ถูกบันทึกไว้ในไหน 여호수아서 24장 2절 3절에 기록이 돼 ถู 있어요. กบันทึกไว้ในพระธรรมโยชูวาบทที่ 24 ข้อ 2 ถึง 3 ครับ 그래서 가나안으로 이동하는 중에 และในระหว่างที่กำลังเดินทางไปสู่คานาอัน 하란이라는 지역에 머물게 된 เขา 거예요. ได้หยุดพักที่เมืองที่ชื่อว่าฮารานครับ 그 하란이라는 지역이 우상을 섬기는 지역이었어요. และเมืองนั้นเป็นเมืองที่นมัสการลูกเคารพครับ 그러니까 우상을 섬기는 지역의 특징이 뭐냐? แล้วเอกลักษณ์ของเมืองที่นมัสการลูกเคารพคืออะไรครับ 경제가 좀 많이 좋은 거죠. เศรษฐกิจร่ำรวยครับ 거기서 그 경제에 그 세상에 빠져서 하란에 정착한 거야. แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเทราจมอยู่ในวัฒนธรรมนั้นจมอยู่ในเศรษฐกิจและการนมัสการลูกเคารพนั้นเขาจึงอยู่ในเมืองฮารานต่อครับ 그때 하나님께서 แล้วในตอนนั้นเอง 그 아브라함을 그 우상 섬기던 갈대아 우르에서 끄집어내서 가나안으로 가게 하신 พระ 거예요. เจ้าจึงดึงอับราฮัมออกมาและให้ไปสู่คานาอันต่อ 여러분 ทุกท่านครับ 큰 아들이 힘이 없다. ลูกชายคนโตไม่มีอำนาจ 족보상으로 보면요. ถ้าดูในด้านของเชื้อสายหรือสายตระกูลนะครับ 그때 당시에는 그 족보의 뿌리가 뽑힌 ในยุ 거예요. คสมัยนั้นนั่นหมายความว่าตระกูลนั้นล้มละลายแล้วครับ 그래서 새로운 시작을 위해서 가나안으로 가는 중에 และในระหว่างที่จะเริ่มต้นใหม่ไปสู่คานาอัน 우상 세상에 또 유혹돼서 빠진 เขาก็ 거예요. ถูกล่อลวงจากโลกและรูปเคารพก็จมอยู่ในสิ่งนั้นอีก 아버지가 그러니까 자식도 그럴 수밖에 없었던 และ 거예요. เพราะบิดาเป็นแบบนั้นลูกก็จะเป็นแบบนั้นอัตโนมัติครับ 그때 하나님께서 아브라함을 끄집어내서 แต่ในตอนนั้นพระเจ้าได้ดึงอับราฮัมออกมา 이제 새롭게 시작하시는 거예요. และให้เริ่มต้นใหม่จริง 그게 우리가 다음 주서부터 볼 창세기 12장의 시작이요. 창세기의 새로운 시작이에요. ๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นในปฐมกาลบทที่ 12 ที่เราจะพูดกันในสัปดาห์หน้า และนั่นคือจุดเริ่มต้นใหม่ของพระธรรมปฐมกาลด้วยครับ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리가 죽음을 안 되는 것이 การ 뭐냐? ที่เราบอกว่าเรารู้จักความตายมันหมายความว่ายังไง 여러분 죽음을 아는 것이 곧 부활을 아는 거예요. ทุกท่านครับการที่เรารู้จักความตายคือการที่เรารู้จักการเป็นขึ้นมาจากความตายครับ 부활의 첫째 조건이 뭡니까? เงื่อนไขแรกของการเป็นขึ้นมาจากความตายคืออะไรครับ 죽어야 되는 ต้องตาย 거예요. ก่อนครับ 죽지 않고 부활하는 사람이 있어요? มีใครเป็นขึ้นมาจากความตายโดยไม่ตายไหมครับ 여러분 죽어야 되는 เพราะฉะนั้น 거예요. ต้องตายครับ 죽음이 이해가 되었을 때 부활이 이해가 되는 ในตอน 겁니다. ที่เราเข้าใจความตายเราถึงจะเข้าใจการเป็นขึ้นมาจากความตาย 그래서 십자가의 죽음과 부활은 같이 공존하는 เพราะฉะ 거예요. นั้นการตายบนไม้กางเขนและการฟื้นขึ้นมาจากความตายนั้น มันต้องอยู่ร่วมกัน 그래서 여러분 다시 한번 죽음에 대해서 말씀드리면요. พูดถึงความตายอีกครั้งหนึ่งนะครับ 죽음은 모든 것이 끝난 거예요. ความตายคือทุกสิ่งทุกอย่างได้จบลงครับ 단서는 뭐냐? 이 땅에서. แต่ในโลกนี้เท่านั้น 죽음은 이 땅에서 모든 것이 끝난 거예요. ทุกสิ่งจบลง ความตายคือการที่ทุกสิ่งในโลกใบนี้จบลงครับ 거기에는 가난한 사람 부자 이것도 없고요. ในนั้นจะไม่มีคนยากจนหรือคนร่ำรวยไม่มีแล้วครับ 훌륭한 사람 훌륭하지 못한 사람 이것도 없어요. 다 คนที่ 끝난 ยิ่งใหญ่ 거예요. หรือไม่ยิ่งใหญ่อันนั้นไม่เกี่ยวครับ ทุกอย่างจะจบลงบนแผ่นดินนี้ 중요한 건 뭐냐? แต่ที่สำคัญคืออะไร 그 후에 심판이 있다는 คือ 거죠. หลังจากนั้นมีการพิพากษาครับ 반드시 심판이 있다는 거예요. มีแน่นอน 지난주에 เหมื 말씀드렸죠. อนกับที่พูดไปในสัปดาห์ที่แล้ว 왜 하나님이 심판하시느냐? ทำไมพระเจ้าถึงต้องพิพากษา 왜 심판하시겠어요? ทำไมครับ 하나님은 사랑의 하나님이라면서. ทั้งที่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรัก 저는 지난주에요. ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ 개인적으로 그게 이해가 되면서 너무 기뻤다니까요. อาจารย์รู้สึกมีความสุขมากจากการที่ตระหนักในเรื่องนี้ 사랑의 하나님이라는 분이 왜 굳이 우리 인간을 비록 죄를 지었고 실수했다 하더라도 심판할 수밖에 없을까? ถึงแม้ว่ามนุษย์จะทำบาปและล้มเหลว แต่พระเจ้าที่ขึ้นชื่อว่าพระเจ้าแห่งความรักทำไมพระเจ้าต้องพิพากษามนุษย์ 왜 믿지 않았던 자들을 심판할 수밖에 แล้ว 없을까? ทำไมพระองค์ต้องพิพากษาเราผู้ที่ไม่เชื่อพระองค์ด้วย 그 이유는 เหตุผล 우리에게 영광 주시기로 한 것을 약속을 지키시기 위해서예요. เพื่อที่จะรักษาสัญญาที่พระเจ้าจะมอบเกียรติให้กับเราครับ 우리로 하여금 이 땅에 사는 동안 하나님께 영광 드리고 ให้การดำเนินชีวิตของเราบนแผ่นดินนี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า 그 영광을 우리에게 주시기 위해서 และเพื่อที่จะมอบเกียรตินั้นให้กับเรา 심판할 자를 심판하시는 พระเจ้า 거라고. จึงต้องพิพากษาผู้ที่พระองค์ต้องพิพากษาครับ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 그 심판 이후에가 진짜로 존재하는 거예요. และ
ของจริงจะดำรงอยู่หลังจากการพิพากษานี้ครับ 저와 여러분들은요 죽음을 통해서 거기까지 이해를 하셔야 สำหรับ 돼요. เราแล้วขอให้เราเข้าใจความตายและเข้าใจถึงจุดนี้ครับ 죽음 이후의 영광. ว่าหลังจากความตายจะมีพระเกียรติ 그 영광 속에 있어야 되는 존재가 바로 우리 부활을 믿는 존재라는 거예요. และเราคือตัวตนที่เชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายที่เชื่อในพระเกียรติหลังจากความตายนั้น 그래서 여러분 반드시 죽음 이유를 이해하셔야 เพราะฉะ 돼요. นั้นเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจถึงหลังความตายด้วยครับ 죽음 이후에 หลังจากความตาย 진짜와 가짜가 나눠지는 ของ 거예요. จริงและของปลอมมันจะแยกออกจากกันครับ 진짜는 하나님에게로, ของจริงจะไปสู่พระเจ้า 가짜는 사단에게로. ของปลอมจะไปสู่ซาตาน 당연하지요. มันเป็นเรื่องที่แน่นอนมาก 진짜는 진짜한테 가는 거고 가짜는 가짜한테 가게 돼 ของ 있어요. จริงไปสู่ของจริงของปลอมไปสู่ของปลอม 여러분 만약에 죽음 이유가 없다면 ทุกท่านครับถ้าสมมุติว่าไม่มีหลังความตาย 뭐가 없느냐? หมายความว่าไม่มีอะไร 두려움이 หมาย 없어요. ความว่าจะไม่มีความหวาดกลัวด้วยครับ 근데 이 땅의 사람들의 특징이 แต่ 뭐냐? เอกลักษณ์ของมนุษย์ที่ใช้ชีวิตบนแผ่นดินโลกคืออะไรครับ 모든 사람이 두려워하는 มนุษ 거예요. ย์ทุกคนหวาดกลัวครับ 그 두려워하는 거는 และการที่มนุษย์ทุกคนหวาดกลัวนั้น 모든 사람들이 죽는 죽음을 두려워하는 것이 아니라 มันไม่ใช่ว่าหวาดกลัวความตายที่มนุษย์ทุกคนต้องตาย 죽음 이후에 반드시 있어야 될 심판이에요. แต่มันคือการหวาดกลัวในการพิพากษาที่มีหลังความตายต่างหากครับ 그 심판 이후의 존재예요. แล้วตัวตนหลังจากที่พิพากษาเสร็จแล้ว 그래서 모든 종교는 เพราะฉะนั้นศาสนาทุกศาสนานะครับ 사후 이야기를 할 수밖에 จึง 없어요. พูดถึงเรื่องของโลกหลังความตาย 종교가 다른 것보다 힘이 있는 이유가 있다면 한 เห 가지예요. ตุผลที่ศาสนามีอำนาจมากกว่าสิ่งอื่นมีแค่อย่างเดียวครับ 죽음 이유를 말할 수 있는 종교만 힘이 있는 거야. ศาสนาที่พูดถึงหลังความตายมีอำนาจครับ 여러분 왜 많은 사람들이 천주교 쪽으로 갑니까? ทุกท่านครับรู้ไหมครับว่าทำไมผู้คนมากมายถึงไปคาทอลิก 천주교의 가장 큰 매력이 뭐지요? เอกลักษณ์หรือความหอมหวานของคาทอลิกเนี่ยคืออะไรครับ 그 천주교는 천국과 지옥 사이에 연옥이라는 것이 있다는 거예요. คาทอลิกบอกแบบนี้ครับว่าระหว่างสวรรค์และนรกจะมีที่ที่ชื่อว่าแดนชำระอยู่ตรงกลาง 조상들이 부모들이 하나님을 믿지 못하고 예수를 믿지 못해서 지옥에 갔을 แล้ 때 วถ้าพ่อแม่เราปู่ย่าเราหรือคนบรรพบุรุษของเราไม่ได้เชื่อในพระเจ้าและลงนรกไป 그 후손들이 착한 삶을 살고 ถ้าลูกๆใช้ชีวิตเป็นคนดี 그 후손들이 하나님을 잘 모시면 แล้วปฏิบัติพระเจ้าได้ดี 그 조상들이 เราบรรพบุรุษของเราทั้งหลาย 연옥까지 올라온다는 จะขึ้น 거예요. มาอยู่ถึงแดนชำระ 그 성경에도 없는 내용을 이야기하니까 เขาพูดในเนื้อหาที่ไม่มีแม้กระทั่งในพระคัมภีร์ 여러분 뒤늦게 예수님을 믿어서 천국의 소망을 가진 사람들 입장에서 가장 부담스러운 것은 뭡니까? ทุกท่านครับสำหรับมุมมองของคนที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์ในบั้นปลายชีวิตของเขาอะไรคือสิ่งที่เขาหนักใจที่สุดครับ 믿지 않은 부모들이 คือพ่อแม่ที่ไม่ได้เชื่อ 믿지 않은 친척들이 แล้วญาติของเขาที่ไม่ได้เชื่อ 이미 지옥에 가 있는 ไป 거예요. นรกแล้ว 그래서 종교는 죽음 이유를 이야기하기 때문에 힘이 있는 และเพราะ 거예요. ว่าศาสนาพูดถึงเรื่องของหลังความตายมันเลยมีอำนาจครับ 그래서 여러분 그 사실을 우리는 이 땅에서 확인해야 돼요. เพราะฉะนั้นความจริงในเรื่องนี้ขอให้เรายืนยันในตอนที่เรามีชีวิตอยู่บนแผ่นดินนี้ 여러분들이 죽음을 이해하고 심판을 이해했다. เมื่อเราเข้าใจความตายและเข้าใจการพิพากษา 그게 이해를 넘어 믿어졌다. แล้วมากไปกว่าแค่เข้าใจแต่เราเชื่อได้ 여러분들의 힘이 될 때 그 힘은요. และเมื่อสิ่งนั้นกลายเป็นกำลังของเรากำลังนี้นะครับ 이 땅에서 천국을 체험하는 จะเป็น 힘이에요. กำลังที่เราจะมีประสบการณ์ในแผ่นดินสวรรค์บนแผ่นดินโลก 그래서 우리는 어떻게 해야 되느냐? เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรครับ 창세기 1장부터 11장까지 해서 여러분들이 모든 문제와 모든 답을 찾으셔야 돼요. ตั้งแต่ปฐมกาลบทที่1ถึง11ขอให้เราค้นพบทุกปัญหาและค้นพบทุกคำตอบด้วยครับ 모든 문제의 뿌리가 창세기 1장부터 11장까지고 모든 답의 뿌리가 창세기 1장부터 11장까지예요. รากของปัญหาทั้งหมดและรากของคำตอบทั้งหมดอยู่ในปฐมกาลบทที่1ถึงบทที่11ครับ 여러분들이 지금 이 땅에서 개인적으로나 가정적으로 갖고 있는 문제는 죽음을 뛰어넘는 문제는 아니잖아요. ปัญหาที่เรามีอยู่บนแผ่นดินโลกไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัว มันไม่หนักไปกว่าความตายถูกไหมครับ 지금 내가 문제라고 하는 문제는 죽으면 끝나는 ทุ 문제들인 กอย่างที่เรา 거예요. บอกว่าตอนนี้มันคือปัญหาถ้าเราตายคือจบนะครับ 그렇기 때문에 우리는 그 죽음 이후의 문제를 갖고 있어야 되는 เพราะฉะนั้น 거예요. เราต้องรู้จักถึงปัญหาหลังความตายครับทุกท่าน
그래서 오늘 결론 중에 결론이 뭐냐? เพราะฉะนั้นบทสรุปในบทสรุปของเราในวันนี้คืออะไร 저와 여러분들은 새로운 선택을 해야 돼요. สำหรับเราแล้วนะครับต้องมีการเลือกใหม่ครับ 제가 말씀드렸죠. 천국이 어디가 천국이냐? เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้แผ่นดินสวรรค์คือที่ไหน 선택이 없는 곳이 천국이에요. แผ่นดินสวรรค์คือสถานที่ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกครับ 이 땅 사는 동안은 ในการใช้ชีวิตบนโลกนี้ของเรา 하나님이 우리에게 선택할 자유를 주시고 힘을 주셨어요. พระเจ้าให้เสรีภาพและอำนาจในการเลือกกับเราครับ 그래서 우리는 선택해야 돼요. เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกครับ 어떻게 해야 되느냐? เลือกยังไง 그게 오늘 제목이에요. เพื่อหัวข้อวันนี้ครับ 나아갈 것인가? จะก้าวไปข้างหน้า 돌아갈 것인가? หรือจะย้อนกลับไปใหม่ 나아간다는 건 뭐지요? การที่เราบอกว่าก้าวไปข้างหน้าหมายความว่ายังไงครับ 창세기 50장이 1장부터 11장, 12장부터 50장 이렇게 나눠져 있어요. ปฐมกาลนะครับจะแบ่งออกเป็นบทที่1ถึงบทที่11และบทที่12จนถึงบทที่50 창세기 1장부터 11장까지가 일부요 전반부라면 บทที่1ถึงบทที่11เป็นส่วนหนึ่งและเป็นภาคต้น 창세기 12장은 후반부요 2부가 50장까지 이어지는 거예요. และบทที่12จนถึงบทที่50คือภาคปลายครับ 다른 말로 하면 แล้วถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่ง 창세기 1장부터 11장이 복음이요 구원이라면 ถ้าบทที่1ถึงบทที่11นั้นคือข่าวประเสริฐและคือความรอด 12장부터 50장까지는 삶이에요. บทที่12ถึงบทที่50คือการดำเนินชีวิตครับ 그러니까 이 복음을 들고 구원을 들고 12장 앞으로 삶 앞으로 나갈 งั้น 것이냐? เราถือครองข่าวประเสริฐถือครองความรอดนี้และเราจะมุ่งไปสู่การดำเนินชีวิต 아니면 다시 หรือ 창세기 1장 원위치로 돌아갈 จะ 것이냐? วนกลับไปบทที่1ใหม่ 여러분들이 11장까지의 확실한 답을 얻지 못하면 여러분들은 원튼 원하지 않든 다시 창세기 1장으로 돌아가게 돼 있어요. ถ้าเราไม่มีคำตอบอย่างชัดเจนตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่11นะครับไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตามเราจะวกกลับไปสู่บทที่1แน่นอนครับ 창세기 1장은 뭐죠? เพราะบทที่1คืออะไรครับ 봉오와 혼돈과 흑암이라 그랬어요. ความมืดความสับสนและความว่างเปล่า 봉오는 다른 말로 하면 허무가 될 수 있죠. ความว่างเปล่านี้มันอาจจะใช้เป็นคำว่าเปล่าประโยชน์ก็ได้นะครับ 그 허무라는 건 아주 깊은 철학적인 단어가 아니라 คำว่าเปล่าประโยชน์มันไม่ได้คำปรัชญาที่ดูหรูหรานะครับ 장사하는 사람들이 쓰는 단어예요. มันเป็นคำพูดที่พ่อค้าเขาใช้กัน 그 허무의 뜻이 뭐냐? คำว่าเปล่าประโยชน์ในหน้าที่นี้หมายความว่ายังไง 장사가 다 끝나고 났는데 หลังจากค้าขายหมดร้านแล้ว 남는 게 아무것도 없어요. แต่ไม่เหลืออะไรไว้เลย 그게 허무라는 นั่นแห 단어예요. ละครับคือคำว่าเปล่าประโยชน์ 여러분 장사하려면요. ทุกท่านครับถ้าเราทำธุรกิจ 물건을 팔기만 하는 게 장사입니까? ธุรกิจคือแค่ขายของเหรอครับ 물건을 팔기 위해서 물건을 사갖고 와야지요. ถ้าจะขายของก็ต้องซื้อของมาด้วย 아니면 팔기 위해서 물건을 키워야지요. หรือถ้าจะขายเราก็ต้องเลี้ยง 만들어야지요. หรือต้องสร้าง 그래서 팔아야지요. แล้วก็ขาย 근데 그렇게 힘들게 했는데 แต่ว่าดิ้นรนทำสิ่งนี้อย่างยากลำบาก 다 끝나고 나니까 แต่หลัง 남는 게 จากที่ 없어요. ธุรกิจนั้นสำเร็จแล้วจบทุกอย่างแล้ว 그럼 그게 แล้วไม่ 허무예요. เหลืออะไรเลยนั่นแหละเปล่าประโยชน์ครับ 그 허무 창세기 1장으로 다시 돌아가느냐? แล้วเราจะกลับไปสู่ความเปล่าประโยชน์ในบทที่1ใหม่ไหม 12장으로 해서 다시 새롭게 หรือ 출발하느냐? เราจะเริ่มต้นใหม่โดยบทที่ 그래서 11장의 마지막이 어떻게 12 끝나느냐? แล้วบทจบของบทที่ 11 นั้นจบลงยังไงครับ 베라는 나이가 250세가 되어 하란에서 죽었더라. เทลาสิ้นชีวิตในเมืองฮารานรวมอายุเทลาได้205 ปี 1부의 마지막이 นี่คือจุดจบของส่วนแรกของปฐมกาลครับ 전반부의 마지막이 จุดจบของครึ่งแรก 죽었더라고 끝나는 거예요. จบลงที่สิ้นชีวิตครับ 이것을 이해하면 และถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ 이제 12장 창세기 12장 1절부터 새롭게 시작하는 จะ 거예요. เริ่มต้นใหม่ในบทที่ 12 ข้อ 1 ครับ 그 시작은 어떻게 됩니까? แล้วเริ่มต้นยังไงครับ 여호와께서 아브라함에게 이르시되 พระยาเวห์ตรัสแก่อับรามว่า 곧 말씀이신 하나님으로부터 새롭게 시작되는 거예요. นั่นหมายความว่าเราจะเริ่มต้นใหม่โดยผ่านพระวจนะของพระเจ้าครับ 그래서 여러분들이 앞으로 나아갈 것인가? เพราะฉะนั้นเราจะก้าวไปข้างหน้า 나아가지 못하면 결국은 돌아갈 수밖에 없는데 ถ้าเราไม่สามารถก้าวไปเราก็จะวกกลับไปเหมือนเดิม 그 두 가지 갈림길에서 สองทางเลือกนี้ 어떤 선택을 해야 เรา 되겠습니까? จะต้องเลือกอะไรล่ะครับทุกท่าน 돌아가서 반복된 생활을 할 것이냐? 새롭게 새로운 시작을 할 것이냐? เราจะกลับไปวนอยู่ในวงจรเดิมๆหรือเราจะมุ่งหน้าต่อไปและไปสู่ข้างหน้า 하나님은 이번 주 여러분들의 선택을 기다리시는 พ 거예요. ระเจ้ารอคอยการเลือกของทุกท่านอยู่ในสัปดาห์นี้ 왜냐 하나님은 기다리시는데 전문가시거든요. เพราะว่าอะไรเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการรอคอยครับ
여러분들을 위해서 기다리고 계신 거예요. และพระองค์ทรงรอคอยเราอยู่ 그래서 여러분들이 결단하시기 เพราะฉะนั้น 바랍니다. ขอให้ทุกท่านมีการตัดสินใจจริงๆครับ 내가 무엇을 해야 될 것인가? ว่าเราจะต้องทำอะไร 내가 할 것이 무엇인가? ว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องท 이 교회가요. ำในคริสตจักรแห่งนี้ 각자 여러분들의 교회예요. คือคริสตจักรของทุกท่านเองครับ 그렇다면 내가 우리 교회를 위해서 내가 무엇을 할 ถ้า 것인가? เป็นแบบนั้นเราจะทำอะไรเพื่อคริสตจักรของเรา 여러분들의 인생은 여러분들의 후대에게 달려 있어요. ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับรุ่นหลังเรานะครับ 우리의 후대에게, 우리의 후배에게 내가 무엇을 할 것인가? แล้วกับรุ่นหลังกับรุ่นน้องของเราเราจะทำอะไรให้กับพวกเขา 여러분들이 진짜 문제를 알고 답을 알았다면 ถ้าเรารู้ปัญหาจริง ๆ และมีคำตอบจริง 이제 할 것은 내가 무엇을 할 것인가를 하나님과 소통하시는 거예요. ๆ สิ่งที่เหลืออยู่คือการสื่อสารของเรากับพระเจ้าครับว่าลูกต้องทำอะไรต่อ 여러분 감사하시기 ทุก 바랍니다. ท่านครับขอให้ทุกท่านขอบคุณครับ 여러분들이 이런 하나님의 말씀을 들을 수 있고 들을 수 있는 자리에 있다는 것은 감사할 การที่เรา 일이에요. สามารถที่จะอยู่ในสถานที่ที่สามารถรับฟังพระวจนะได้ เป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณครับ 그럴 수밖에 없는 이유가 뭐냐? แล้วเหตุผลที่เป็นแบบนั้นเพราะอะไร 여러분 우리는 점점 갈수록 AI를 이길 수가 없어요. ทุกท่านครับยิ่งช่วงเวลาผ่านไปมนุษย์จะไม่สามารถเอาชนะ AI ได้ 근데 AI가 아무리 바뀌어도 못하는 게 있어요. แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่ ครับ ไม่ว่า AI จะพัฒนาแค่ไหนก็ทำไม่ได้ AI가 우리가 감당할 수 없고 우리가 생각할 수 없을 만큼 많이 발전을 해도 ถึงแม้ว่า AI จะพัฒนาเกินความสามารถของเราไปเยอะ 할 수 없는 것이 딱 한 가지가 มี 있어요. สิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้ครับ 절대 AI는 그리스도를 알 수는 있지만 그리스도를 믿을 수도 가질 수도 없어요. AI สามารถรู้จักพระคริสต์ได้ แต่ AI ไม่สามารถเชื่อพระคริสต์และถือของพระคริสต์ได้ 왜냐 그리스도를 아는 거, 그리스도를 믿는 건 날마다 새롭게 그리스도를 알고 믿는 건 하나님이 은혜를 통해서 우리에게 주시는 거예요. เพราะว่าการที่รู้จักพระคริสต์และเชื่อในพระคริสต์และถือของพระคริสต์นั้น พระเจ้าต้องให้พระคุณใหม่กับเราในทุกๆวันเสมอ 하나님이 비록 부족하지만 저와 여러분들에게 하나님이 은혜를 주시지 하나님은 절대 AI한테 은혜를 주시지 เพราะอย่างน้อย 않아요. ถึงแม้ว่าเราจะขาดสนถึงแม้ว่าเราจะล้มเหลว แต่พระเจ้าก็ยังให้พระคุณกับเราไม่ใช่ AI แน่นอนครับ 그 어떤 것도 AI를 이길 수 없는 세상이 되고 되어 갈 때 เพราะฉะนั้นในยุคนั้นที่ไม่มีอะไรเอาชนะ AI ได้ 다가오는 AI의 세상을 이길 수 있는 유일한 길은 뭐냐? ทางเดียวที่เราจะมีชัยชนะได้คืออะไร 그리스도를 통한 하나님의 은혜예요. คือพระคุณที่ได้พระคุณของพระเจ้าที่มาโดยผ่านพระคริสต์ครับ 이 사실이 여러분들의 삶 속에서 사실적으로 성취되고 체험되기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่พระวจนะในวันนี้จะสำเร็จและเป็นพยานจริง ๆ ในการดำเนินชีวิตของเรา 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 들은 말씀이 ที่พระวจนะที่เราได้รับฟังในวันนี้ 우리의 삶 속에서 체험되어지고 จะมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตของเรา 성취되어짐을 통하여 และสำเร็จในการดำเนินชีวิตของเรา 부활의 하나님을 부활의 그리스도를 통하여 하나님께 영광을 드리는 삶이 되게 하여 และขอ 주옵소서. ให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นจะเป็นการดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยผ่านพระคริสต์ผู้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.